เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม คศ 2025 วันปกติธรรมดาตื่นเช้ากินข้าวไปทำงาน แต่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราตลอดไป และไม่สามารถลืมเลือนได้ตลอดชั่วชีวิตนี้ เป็นคลิปที่ทำยากที่สุดทำหยุดไม่รู้กี่รอบเพราะจะมีแต่น้ำตาที่ไหลออกมาแทนสามีเราออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันนี้ออกจากบ้านเช้าเป็นพิเศษเพราะต้องไปออฟฟิศและหลังจากนั้นต้องไปพบลูกค้าเราเป็นแม่บ้านแต่ก็มีงานพาร์ทไทม์ลูกก็ไปมหาวิทยาลัยตามปกติเรากลับมาจากทำงานก็ถึงบ้านพักผ่อนคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวประมาณ 6 โมงเย็นสามีก็ไลน์มาถามว่าจะไปซื้อของไหมจะขึ้นรถไฟแล้วเป็นข้อความที่ส่งมาในไลน์กลุ่มครอบครัวเวลา 6 โมง 50 นาทีสามีให้ไปรับที่สถานีรถไฟเป็นข้อความสุดท้ายที่สามีส่งมาเวลา 6 โมง 11 นาทีเราขับรถไปถึงสถานีรถไฟและไลน์ไปบอกสามีเวลา 6 โมง 54 นาทีไม่มีข้อความตอบกลับไม่อ่านไลน์จนตอนนั้นเรารู้สึกโมโหช่วงระยะเวลาประมาณ 40 นาทีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสามีเราหรอเราทั้งส่งข้อความโทรฝากเสียงผ่านไลน์ก็ไม่มีการตอบกลับใดทั้งสิ้นเริ่มรู้สึกร้อนใจกังวลใจเพราะอยู่กันมา 20 กว่าปีสามีไม่เคยเป็นแบบนี้เมื่อเราไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงช่วยกันกับลูกตาม GPS ที่โทรศัพท์มือถือเวลา 3:49 นาทีก็เจอสัญญาณมือถือที่ร้านสะดวกซื้อคิดในทางที่ดีไว้เขาอาจจะหิวไปซื้ออะไรมารองท้องหรือว่าไปเข้าห้องน้ำสัญญาณโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เดิมจนนานผิดปกติจึงตัดสินใจโทรไปถามพนักงานที่ร้านว่ากำลังตามหาคนจากสัญญาณโทรศัพท์แต่คำตอบที่ได้ก็คือไม่มีชายรูปร่างหน้าตาคล้ายสามีเราอยู่ในร้านเลยเวลาขนาดนี้จะมีแค่หมอกับพยาบาลเพราะเป็นร้านสะดวกซื้ออยู่ในโรงพยาบาลเรากล่าวขอบคุณพร้อมกับหัวใจที่เริ่มสั่นรัวและมือเริ่มเย็นเราสองคนกับลูกตัดสินใจขับรถไปโรงพยาบาลทันทีในใจก็ภาวนาตลอดว่าขออย่าให้เป็นอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรขับรถไปโดยใจร้อนรนมีหลายสิ่งหลายอย่างมารุมมาตุ้มอยู่ในหัวทั้งมืดค่ำโรงพยาบาลก็ไม่เคยไปขนาดเปิดแผนที่ก็ยังพากันหลงปกติก็ขับรถหลงเป็นประจำในที่สุดก็ถึงโรงพยาบาลมีรถของเราแค่คันเดียวเมื่อไปถึงแผนกฉุกเฉินคำตอบที่ได้รับจากคุณหมอก็คือทางเราไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ทันขอแสดงความเสียใจสามีคุณได้จากไปแล้วหัวใจแทบแหลกสลายเมื่อไม่มีสามีอยู่ในชีวิตอีกต่อไปแล้วเราสองแม่ลูกกุมมือกันที่เย็นเฉียบเราร้องไห้อย่างหนักและเอาหัวที่ว่างเปล่าซบลงที่ไหล่ของลูกก็พูดกันว่าเหลือกันแค่2 คนแล้วสู้ๆด้วยกันนะโคเรกราฟตาริเดกัมบาโรออกมาจากโรงพยาบาลเราต้องนั่งแท็กซี่เพราะว่าขับรถเองไม่ไหวเป็นครั้งแรกของเรากับลูกที่ต้องไปสถานีตำรวจกลางกรุงโตเกียวในเวลาเกือบเที่ยงคืนต้องไปให้ปากคำกับตำรวจและดูสภาพสามีก่อนที่จะชันสูตรเราก็แทบจะล้มทั้งยืนหลังจากนั้นต้องนั่งรถแท็กซี่กลับไปเอารถที่โรงพยาบาลกว่าจะถึงบ้านก็เกือบประมาณตี 2เป็นคืนที่หลับไม่ลงเมื่อคืนหลับตอนไหนไม่รู้มารู้ตัวอีกทีประมาณ 6 โมงเช้ามีคนมากดกริ่งหน้าบ้านแล้วก็เสียงโทรศัพท์สามีดังคือครอบครัวของสามีนั่นเองครอบครัวสามีขับรถมาจากต่างจังหวัดทันทีหลังจากที่ลูกชายไลน์ไปบอกตอนอยู่ที่สถานีตำรวจครอบครัวของสามีก็คงจะช็อกพอๆกับเรามาถึงประมาณตี 4 ตี 5แต่พากันรออยู่ในรถน่าสงสารเชียวหนาวก็หนาวเราก็ต้องจัดกระเป๋าจัดชุดอย่างด่วนเพราะ 9 โมงเช้าก็ต้องไปสถานีตำรวจอีกแล้วก็ต้องเลยไปจัดงานที่บ้านสามีต่อทันทีหลังจากคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเช็คการตรวจสุขภาพประจำปีของสามีครอบครัวตัดสินใจรับร่างไปจัดงานตามประเพณีที่ต่างจังหวัดและทางน้องชายได้ประสานงานกับบริษัทรับทำชาปนกิจให้นำรถมารับร่างผู้วายชนโดยเฉพาะงานเร่งด่วนต้องขับรถไปกลับประมาณเกือบ7 ชั่วโมงแต่ก็ทันเวลาต้องขอบคุณมากเพราะต้องพาร่างสามีกลับไปถึงบ้านตามกำหนดเวลาก่อนที่จะมืดค่ำเป็นบริษัทชาปนกิจครบวงจรการทำงานของคนญี่ปุ่นสภาพเรียบร้อยจัดงานได้ยอดเยี่ยมมาก
10 วันก่อนจะจากฉันกับลูกไปได้ทำหน้าที่พ่อเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ลูกเข้าร่วมฉลองพิธีผู้บรรลุนิติภาวะอายุ 20 ปีที่อำเภอวันที่ 24 มกราคมก็สามารถย้ายร่างของสามีจากสถานีตำรวจในโตเกียวไปถึงบ้านเกิดของสามีได้ทันตามกำหนดเวลาตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 28 มกราคมก็เป็นเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวพ่อสามีกับลูกชายเตรียมโขนหินไปไว้ที่สุสานเจ้าโกคิอยู่ในห้องเก็บของจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายพลาสติกโมเดลของสะสมสุดรักสุดหวงก็เอามาตั้งไว้ด้วยกันลงแจ้งกำหนดการของสามีที่หนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่นวันที่ 28 มกราคมและแจ้งกำหนดการสำหรับผู้ที่จะมาร่วมงานวันที่ 29 มกราคมกับข้าวเช้าที่เงียบเหงาวันนี้เป็นวันพิธีเผาเฉพาะครอบครัวและญาติสนิทมาร่วมงานถึงจะเป็นวันที่เศร้าแต่ก็มีภาพน่ารักเมื่อปู่มาแต่งตัวให้หลานชายร่างกายที่อยู่กับเรามา 20 กว่าปีก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วบริษัทจัดงานก็จะมีรถตู้มารับส่งสำหรับครอบครัวและญาติๆเราผู้เป็นภรรยาก็จะถือภาพสามีนั่งอยู่หน้าสุดหลังจากเหนื่อยกันมาตั้งแต่เช้าครอบครัวก็จะมารวมกันทานข้าวไม่มีร่างของสามีอีกต่อไปแล้วเหลือไว้แค่รูปถ่ายและความทรงจำวันที่ 30 และ 31 มกราคมเป็นพิธีอำลาครั้งสุดท้ายตัวแทนความรักของสามีทั้งสิ่งของรูปถ่ายและความทรงจำดีๆได้นำมาตั้งไว้ให้ผู้ที่ได้มาร่วมงานได้รำลึกถึง1 ปีที่อยู่กับความโศกเศร้าและอยู่ในเซฟโซนของตัวเองมันยากมากที่จะเปิดประตูออกไปข้างนอกในแต่ละวันต้องใช้พลังงานกายพลังงานจิตใจเพื่อจะก้าวผ่านมันไปให้ได้หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะทำมันให้ได้และใช้ชีวิตอย่างปกติสุขความรักสวยงามและมีอยู่จริงแต่คนที่เรารักและคนที่รักเราจะไม่อยู่กับเราตลอดไปเพราะเมื่อถึงเวลาทุกคนก็จะต้องจากไปเพราะนั่นคือสัจธรรมและความจริงที่ฉันได้เรียนรู้แม้ว่าหนทางมันจะยากลำบากแค่ไหนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ค่ะและต้องขอโทษที่มันเป็น EP ที่เศร้าไม่สนุกสนานขอโอกาสขอกำลังใจให้เรา2 คนพร้อมกับเจ้าโกกิ4 ขาโดยการกดไลค์เขียนคอมเมนต์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้มีแรงทำคลิปอื่นๆมานำเสนอต่อไปขอบคุณและโปรดติดตามตอนต่อไปพบกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย